มาเด้อจ้าทุกคนเนื้อนุ่มมากเอาไปล้วนเนื้อเอาไปล้วนก่อนจ้ะโหระพางามมากสวัสดีจ้าทุกคนแม่นางกินแซ่บมาแล้วจ้าวันนี้ได้ก้อยเนื้อผักยกส่วนวันนี้มาฉลองจ้า YouTube มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนจ้าวันนี้เย้ดีใจมากเลยทุกคนไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้สู้ต่อไปจ้ามาจ้ามากินน้ำตกเนื้อแซ่บๆด้วยกันผักอันนี้ปลูกเองจ้าสะระแหน่นี่ไหมนี่จะโชว์พักยอดมะตูมจ้ะยอดมะตูมแซ่บๆอยู่ออสเตรเลียก็มียอดมะตูมกินไปหาเก็บเอาจ้ะแถวสวนสาธารณะแถวสนามเด็กเล่นมีจ้ะกินได้คือกันยอดอวบๆงามๆเลยจ้ะมาแซ่บๆด้วยกันทุกคนมีข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวร้อนๆไหมเพิ่ง1 เซตใหม่ๆนี่น้ำตกแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนมากใช้ช้อนตักเอาแล้วกันข้าวเหนียวนิ่มจุกควันไหมเปล่ากันมีพักแพลวทุกคนตะรับตะก่อยครับหอมตำเนื้อข้าวเหนียวร้อนๆนะโหระพาผักชีปลูกเองกินมันทั้งต้นเหรอ
อมครับมีแต่พักเข้ากันจ้าวันนี้มาแซ่บๆทุกคนมาเด้อจ้าทุกคนเนื้อนุ่มมากเอาไปล้วนเนื้อเอาไปล้วนก่อนจ้ะโหระพางามมาก
ยอดอวบๆหอมปาดคำเขา
คำสุดท้ายจ้ะมาอิ่มแล้วจ้าทุกคนวันนี้แซ่บคือเก่าจ้าน้ำตกเนื้อแซ่บพักมาแบบยกสวนกันไปเลยไม่น่ากินแซ่บฝากทุกคนรักและเอ็นดูช่องน้อยๆนะเด้อจ้าทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ไม่น่ากินแซ่บด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะบ๊ายบาย